เคครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่กับแซมนะครับวันนี้เรามากันที่วัดอรุณนะครับจริงๆแล้วภารกิจวันนี้ก็คือเราต้องการมาตามหาตัวไอศครีมนะไอศครีมลายกระเบื้องวัดอรุณนะครับมาดูกันครับว่ามันอยู่ตรงไหนขายตรงไหนที่ผมหาข้อมูลคร่าวๆก็คือจะขายอยู่ในที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับในวัดนี่นะครับเรามาดูบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะจะมีบริการเช่าชุดนะครับเช่าชุดไทยนะนี่มีแต่ต่างชาติเช่าชุดไทยมาเดินนี่ไงบริการเช่าชุดนะเทียบเลยเราพยายามดูราคาในราคาเช่าประมาณเท่าไหร่ขอสอบถามนิดนึงฮะบริการเช่าชุดนี่คิดราคาอย่างไงพี่200ค่ะ200ชุดละ200ใช่ไหมระยะเวลานี่คือยังไงฮะ3 ชั่วโมงค่ะ3 ชั่วโมงแล้วมาคือมีมัดจำอะไรไหมไม่มีค่ะ100มีทำถุงฟรีรองเท้าฟรีร่มฟรีโอเคขอบคุณมากครับทุกร้านเลยได้อันนี้ชื่อร้านอะไรตรงข้ามวัดเลยเนาะครัวแม่ตาหวานเนาะโอเคขอบคุณได้ขอบคุณมากครับตรงนี้นะครับเป็นจุดขายตั๋วนะ100 บาทนะต่างชาติคนไทยเข้าชมฟรีนะครับมีแต่คนต่างชาตินะใส่ชุดไทยอย่างสวยอ่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงแดดเปรี้ยงๆเลยเข้านี่เลยนะแต่พูดถึงก็ยังไม่เห็นวิแววไอติมเลยนะ ดูวิววัดอรุณริมน้ำนะนี่เป็นที่ซื้อแบบสำหรับคนแบบนั่งข้ามเรือนั่งเรือมาอ๋อนี่เป็นท่าเรือกูเห็นแล้วที่ถ่ายเห็นมีไหมแต่กูไม่รู้มีมั้ยนะแต่กูเห็นมันมีป้ายต้องอย่างนี้สิใช่เลยกูว่านะมีหรือเปล่านี่ไง2 สีแล้วป่ะ2 สีเลยสีมีไหมหมดจริงเหรอหมดพรุ่งนี้9 โมงไม่เป็นไรโอ้โหตอนนี้ต้องกี่โมงนะบ่าย 2หมดแล้วตอนนั้นจะถึงไม่เป็นไรโอ้ไม่ได้ชิมเลยนี่นะชี้เป้าอ่ะนี่นะร้านจะอยู่ตรงริมน้ำนะครับส่วนร้านข้างนอกจะไม่มีนะแถมเร็วมีวิธีแล้วงั้นขอยืมอันนี้ต่อได้ไหมแป๊บหนึ่งเนาะเอาเป็นเรซินขอถามนิดนึงฮะลายนี่คือลายตรงส่วนไหนของพระปรางที่ประมาณตรงไหนรอบๆเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอไปยืมถ่ายตรงพระปรางวันนี้นะครับได้เจ๊กนายโชว์เลยแล้วถึงจะหมดแต่เขาจริงๆเขามีม็อกอัพให้ถ่ายแล้วบอกตรงๆเลยไปทำภารกิจต่อคุณนึกว่าเขาถือแท่งสุดท้ายแต่กูว่าทำไมเขาถือมันละลายกูละสงสัยอยู่ทำไมมันไม่นี่วะภารกิจวันนี้คือนี่ไอติม2 แท่งใช่ไหมจะมีรสชาไทยกับอัญชันเราจะไปตามรอยเห็นไหมเห็นลายไหมลายบนไอติมอะว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะเขาบอกว่าเขาทำลายเป็นลายกระเบื้องของวัดอรุณจะไปเทียบให้ดูเลยว่าเขาทำลายไหนลองดูดินักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยอย่างเยอะเลยแซมตาดีเลยดูดิใช่ป่าวะตรงมุมปะมีไหมใกล้เคียงไหมเขาบอกว่าอยู่รอบพระปรางอ่ะไอคนขายนะไกด์มาใช่ไหมไปดูดิไหนเทียบดิไหนอ๋อนี่ไงอันนี้คือลายของถ้วยใช่ป่ะถูกป่ะลายถ้วยข้างบน2 สีเลยเจอ1 ลายแล้วปิ้งเช็คอินก่อน1 ลายก็คือเหมือนลายกระเบื้องนะหาก่อนมีไหมเจออีกแล้วเหรอ
อืมอันนี้คือลายของตัวซ้ายโอเคลายตัวซ้ายโอเคข้างบนได้แล้วตรงซ้ายเหลือตรงขวากับล่างหาต่อเดินนิดนึงเดี๋ยวหกกระล้มโอ้ยังชันอะอย่างชันทุกคนดูเสียวตกใช่ไหม เจอไหมอีก2 ลายหรือลองเดินรอบๆดูไหมแต่2 ลายเมื่อกี้นี่คือเป๊ะเลยเหลือ3 ลายเหลือ3 ลายมีตรงกลางใช่ปะตรงนี้ห้ามขึ้นมันต้องเป็นตอนแบบงานจริงๆให้ขึ้นขอสอบหน่อยเฮ้ยจริงๆเขาให้ขึ้นเหรอยังชั้นนะถึงให้ขึ้นตอนนี้คือเราก็สามารถเดินอ้อมได้นะเดินไปดู3 ลายที่เหลือแต่เสียดายอย่างหนึ่งอดชิมเลยไม่เป็นไรเราจะมีภารกิจที่เหลืออยู่ของวันนี้โดยให้แซม เป็นคนหานะผมหาเองไม่เจอแน่เลยเจอไหมลองดูลายบัวหงายหอยดอกไม้ถามหาลายมาดูอีกทีเราเหลือลายบนเราได้แล้วนะเหลือลายซ้ายได้แล้วเหลือลายล่างนะแต่เมื่อกี้ดูคล้ายนะที่รอบๆเป็นหอยกับตรงกลางแล้วก็ด้านขวาเป็นเหมือนคล้ายๆดอกช่วยหาเป็นจานแต่เหมือนมันรอบๆไม่เหมือนกันปะหรือว่าใครรู้คอมเมนต์มาได้นะหาไม่เจอจริงๆหรือพระปางรอบๆนี้ปะวะตรงนู้นนะใช่ไหมเนี่ยส่วนมากจะเป็นดอกใช่ปะใช่ไหมนั่นไงหอยหอยที่ตรงอยู่โน่นอยู่บนคดนี่เรามาเก็บงานใช่นี่เป็นหอยไงเป็นหอยแล้วเป็นดอกอันนี้ใช่เลยใช่2 อันเลยใช่2 อันเลยคือลายด้านล่างแล้วก็ด้านขวาเป็นดอกนะโอ้สุดยอดแซมเหลือสุดท้ายแล้วลายกลางเด็กน้อยใส่ชุดไทยน่ารักจังเลยนี่เหมือนเพิ่งทำใหม่แตกแล้วพอคนเท้าใช่มีแตกคนเท้านี่ช่วยกันระวังนะครับนี่จะเป็นมีจริงๆคือเป็นวัดจีนหรือเป็นยังไงทำไมถึงมีรูปปั้นจีนส่วนใหญ่ถ้าวัดในไทยที่มีศิลปะเกี่ยวกับแบบจีนส่วนใหญ่เกิดแบบบูรณะในช่วงรัชกาลที่3นี่ไงมีรูปปั้นจีนเลยตอนรัชกาลที่3นี่จีนนี่จะมีอิทธิพลกับประเทศไทยเยอะรูปปั้นจีนนะทุกคนสงสัยไหมไอติมเราไม่ละลายเว้ยเพราะมันเป็นเรซินจริงๆถ้าเราซื้อไอติมจริงมาว่าปั่นนี้เหลือต้นไม้แล้วนะไปเอาไปคืนกันละสรุปว่าลายกลางน่าจะเป็นแบบให้วางมันให้ครบองค์ประกอบเลยบ้างแต่อย่างน้อยลายบนล่างซ้ายขวาเราไปแล้วนี่นะไม่น่ามีแล้วไปหรือว่าใครเจอลายกลางก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะช่วยหาหน่อยเราหากันประมาณหลายรอบแล้วไม่เจอแต่เราเจอลายอื่นๆหมดเลยนี่ไงส่วนมากก็เป็นอย่างนี้โอเคไปเราไปคืนไอติมที่เป็นตัวเรซินกันนะจริงๆเรามาซื้อไม่ทันนะหมดอีกแล้วอะไร
มาฮะแซมวันนี้เราจบภารกิจกันครับ ถือว่าสำเร็จแล้วกันนะ ลายถือว่าสำเร็จแล้วกันนะลายกลางเราหาไม่เจอถือว่า น่าจะเป็นทำให้มันไอติมมันสมบูรณ์แบบนะครับยังไงลายบนล่างซ้ายขวาเราตามครบแล้วถือว่าวันนี้เราสำเร็จเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะแซมเดี๋ยวผมจะลง Facebook IG TikTok ให้ด้วยเพิ่งทำนะยังฝากติดตามกูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ